สวัสดีค่ะพบกับรายการพีเป็นอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูแมวกันเลยนู่นเห็นนกไหมเนี่ยนกบินอยู่บนหลังคาบ้านแป้งนู่นอยู่บนนู่นนี่นะคะเดี๋ยวเราไปดูแมวเลยค่ะนั่นตรงนี้นะคะแป๊บนึงนะคะเรามาดูตัวอื่นกันเลยค่ะโอ้เห็นตรงระเบียงไหมนั่นน่ะ2 ตัวเลยไปอยู่ระเบียงบ้านป้าเตือนกัน ใช่ระเบียงบ้านป้าเตือนเห็นไหมแมว2 ตัวเลยนั่นเนี่ยไอ้จุดๆเนี่ยแมวตัวแม่ก็อยู่ใต้รถเดี๋ยวเราไปดูใต้รถกันเลยนะคะนี่เห็นไหมนั่นใต้นั่นน่ะใต้ท้องรถแมวหลับตาแล้วนั่นนะข้างในอยากเข้าไปถ่ายจังนี่นะคะคู่นั้นนี่มันมองมันจะถ่ายรูปมันมองของป้าเตือนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแม่มันอยู่นี่ตรงเนี้ยเห็นไหมคะนี่หมิวมาดูนี่หมิวตัวใหญ่เลยพี่ซูมเข้าไปหมิวมาดูพี่ซูมเข้าไปเห็นไหมคะแมวตัวแม่มันซูมลงไปตรงระเบียงด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงระเบียงกันเลยนะคะนี่นะคะเดี๋ยวเราซูมไปตรงระเบียงกันเลยค่ะแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวไปดูตรงเอานั่นไงคะนั่นน่ะตรงนั้นเลยเอาอีกมันมีเยอะอยู่อันนี้ไกลมากเลยนะนี่ค่ะแค่นี้ค่ะเห็นไหมเดี๋ยวมาดูไอ้ตรงต้นไม้กันเลยนะคะดูง่ายกว่าอยู่ไหนแล้วล่ะนี่หลับตาอยู่นะคะนั่นอยู่บนนั้นนะคะเห็นไหมง่วงนอนแล้วนะคะใช่นั่นแหละบนนั้นแหละค่ะลูกตามันยังเป็นสีนี่เลยเมียวอย่างเลยเนี่ยแมวปลาเท่าให้อาหารกินอยู่ตรงนี้มันก็เลยลงปีนขึ้นไปหน้าหมิวใหญ่มากใจฉันมันเฮ้ยมันมีตะปูด้วยเอ้าอะไรหลักฐานนะคะที่วันปีนขึ้นไปได้ก็มีแบบตะปูนี่แหละค่ะเนี่ยปีนเข้าไปนะคะตึกแล้วก็ไหนมองไม่เห็นแล้วค่ะอ๋อนี่ไงอ้าวตะปูมันชัดแล้วเห็นไหมตะปูที่มันปีนขึ้นไปได้ไหนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะอย่าลืมกด subscribe และแชร์คลิปด้วยนะคะตอนนี้บ๊ายบาย